เย็นครับอาหารเย็นครับต้มยำปลาข้อครับมีไข่ด้วยแซ่บเลยมีน้ำตะแก้วยังเลื่อนคอเราจะไปเชียงใหม่ไปโอทีที่เราคุณกับน้อง